ในการรับคำสั่งเกี่ยวกับการสั่งงานด้วยเสียงของหลิงตู D500 หรือ D100 นะครับให้คุณสั่งตามคู่มือเขาเลยเขามีคอมมานด์ไว้ให้นะครับเขามีเขียนไว้ตรงนี้ turn on Wi-Fi turn on Wi-Fi turn on Wi-Fi Wi-Fi is on ก็ต้องสั่งให้เป๊ะครับเขาถึงจะรับนะครับ take a picture take picture ประมาณนี้นะครับ open screen turn off display ดับไปแล้วครับ open screen turn off display open screen ก็ต้องจำเอาไว้ครับเขาถึงจะสามารถสั่งงานได้นะครับการสั่งงานด้วยเสียงของกล้องหลิงตูก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับก็เราสามารถสั่งได้เลยเพราะว่าเขามีการรับเสียงตลอดเวลาอยู่แล้วผ่านไมโครโฟนนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดในรถเนี่ยเราก็สั่งงานไปเลยเพราะว่าเขาบันทึกตลอดนะครับเขารับเสียงไปปุ๊บเจอปุ๊บเขาก็จะสั่งงานกล้องทำงานทันทีอย่างเช่นดูตามนี้นะครับ turn off Wi-Fi Wi-Fi is off turn on Wi-Fi Wi-Fi is on ประมาณนี้ก็ง่ายๆครับ take picture take picture ต้องสั่งให้แม่นๆนะครับบางทีมันอาจจะไม่ทันใจนะถ้าเกิดบางอย่างที่สั่งได้ก็สั่งมันก็โอเคถ้าชินแล้วก็สบายเลยนะครับ turn off screen turn off display open screen เร็วดีนะครับกับบางคำสั่งถือว่าชัดเลยก็ถือว่าสะดวกดีนะสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับพอเขาเปิด Wi-Fi เราสามารถเชื่อมต่อได้เหมือนเดิมนะครับผมก็เชื่อมต่อกับกล้องกลับมาเชื่อมต่อ Wi-Fi ของกล้องครับก่อนที่เราจะตั้งค่าต่อนะครับเราต้อง stop ก่อนหลังจากนั้นก็เข้ามาที่ตั้งค่านะครับเมื่อสักครู่เราลองการสั่งงานด้วยเสียงก็จะสั่งงานได้เท่านี้ครับเขามีการที่จะ recognize หรือตรวจสอบคอมมานด์ได้ตามนี้เท่านั้นนะครับ